สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk t a s y เล่าซีรีส์คลิปนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ 6 ของเรื่องคิคุโดโชชินิไอซ์เรตาระเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปชมกันเลยค่ะตั้งแต่เช้าขณะที่มาโกโตะกำลังนอนหลับสนิทโทรศัพท์ของเธอก็มีข้อความจากผู้เป็นแม่เข้ามาไม่หยุดเมื่อเธอลืมตาขึ้นมาทั้งที่จริงแล้วเรนก็นอนอยู่ข้างๆแต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่เขาหากแต่เป็นภาพของแม่ที่นอนอยู่ตรงนั้นแทนทันใดนั้นมีเสียงดังขึ้นมาในหัวเป็นเสียงแม่ที่เอ่ยขอร้องให้มาโกโตะช่วยเธอสะดุ้งตื่นทันทีด้วยความตกใจรีบหันไปมองอีกครั้งแต่ครั้งนี้กลับเห็นเป็นเรนที่นอนอยู่ตามเดิมราวกับว่าเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยเช้าวันนั้นเธอนั่งจ้องโทรศัพท์ด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัดเรนที่นั่งอยู่ตรงข้ามกุมมือเธอไว้แน่นพยายามปลอบใจเธอว่าถ้าเธอรู้สึกกลัวก็ไม่จำเป็นต้องไปพบยังมีหลายวิธีที่สามารถทำได้เขาพูดอย่างใจเย็นและมั่นใจมาโกโตะกุมมือเขากลับพร้อมกับบอกอย่างเด็ดขาดว่าครั้งนี้เธออยากก้าวไปข้างหน้าแล้วจริงๆที่ร้านอาหารมาโกโตะนั่งตรงข้ามกับแม่ของเธอน้ำเสียงแข็งกร้าวเอ่ยขึ้นว่าเรื่องเงินเธอจะไม่ให้แล้วเพราะที่ผ่านมาเธอให้ไปหมดแล้วและหลังจากนี้อย่ามาพบกันอีกแม่ของเธอฟังอย่างเฉยเมยไม่มีสีหน้าใดๆเพียงแค่พูดเบาๆว่าได้ยินแบบนี้ก็เจ็บปวดมากมาโกโตะสวนทันทีด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าความเจ็บปวดที่แท้จริงเป็นของตัวเธอเองต่างหากเพราะเธอคิดมาตลอดว่าตัวเองผิดที่ช่วยแม่ไม่ได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วแม่เงยหน้าขอโทษพร้อมยอมรับว่าเป็นความผิดของตัวเองก่อนเอ่ยถึงเรนที่เคยรับปากว่าจะช่วยเธอในครั้งก่อนและขอให้มาโกโตะนัดให้เขามาพบแม่ยังบอกอีกว่าหากมาโกโตะจะแต่งงานเรื่องสินสอดก็จะเป็นของเธอมาโกโตะยังคงยืนยันเสียงแข็งตอบกลับว่าชีวิตนี้เป็นของเธอไม่ใช่ของแม่คำตอบนั้นทำให้แม่โกรธสุดขีดเธอทุบโต๊ะแรงจนเสียงดังสะท้อนไปทั่วร้านแม่ของเธอข่มขู่เสียงเข้มว่าถ้าไม่ให้เงินเธอจะบุกไปอาละวาดที่บริษัททำให้มาโกโตะอยู่ไม่ได้อีกต่อไปไม่ว่าจะหนีไปไหนจะตามไปด้วยวิธีใดก็ได้และจะทำลายชีวิตเธอให้พังยับพร้อมทิ้งคำสั่งตรงว่าถ้าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นรีบโทรหาเรนตอนนี้มาโกโตะยังคงนั่งนิ่งก้มหน้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยหน้าตาเรียบเฉยแม่เสริมต่อด้วยเสียงกัดฟันว่าถ้าทำตามตั้งแต่แรกก็จบไปแล้วมาโกโตะหยิบโทรศัพท์ที่บันทึกเสียงไว้วางลงบนโต๊ะพลางพูดเสียงหนักแน่นว่าถ้าแม่ยังมาก่อกวนเธอจะส่งเสียงที่แม่ข่มขู่เธอและประวัติทั้งหมดไปให้ตำรวจและทนายทันทีแม่เงยหน้าถามทันทีด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนว่าไม่สนแล้วหรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่บ้างมาโกโตะตอบเสียงหนักแน่นว่าเพราะเธอคิดดีแล้วว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะรักและดูแลตัวเองบ้างพูดจบมาโกโตะลุกขึ้นคว้ากระเป๋าแล้วเดินออกจากร้านทันทีแม่รีบลุกขึ้นคว้าตัวเธอไว้และทำตัวน่าสงสารเหมือนอย่างเคยแต่มาโกโตะใจแข็งมองหน้าแม่ก่อนจะบอกลาแล้วก้าวออกไปอย่างเด็ดขาดปล่อยให้ผู้เป็นแม่ยืนนิ่งมองเธอออกไปจากร้านอย่างไร้ทางตอบระหว่างที่เรนรอมาโกโตะโทรศัพท์ของเขาก็แทบจะไม่หยุดดังฮารุกะพยายามติดต่อเขาอยู่ตลอดแต่เรนกลับเลือกที่จะไม่รับสายสักพักมาโกโตะเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนส่งให้เขาเมื่อเห็นอย่างนั้นเรนแสดงสีหน้าเป็นห่วงอย่างชัดเจนก่อนจะรีบพุ่งตรงไปหาเธอทันทีโดยไม่รอช้ามาโกโตะโผกอดเขาทันทีระหว่างที่กอดเธอกระซิบกับเขาว่าเธอทำตามที่เขาบอกทุกอย่างแล้วและมันก็สำเร็จแล้วเรนลูบหัวเธอเบาๆพร้อมบอกด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่าเธอทำได้ดีมากหลังจากนั้นมาโกโตะพูดต่อเสียงเบาแต่จริงจังว่าเธออยากอยู่กับเขาตลอดไปและขอเรียกชื่อเขาว่าเรนได้ไหมเขากอดเธอแน่นขึ้นแม้ว่าเขาจะไม่ตอบอะไรเมื่อได้ยินอย่างนั้นเรนผละตัวออกหันมองมาโกโตะดวงตาเหมือนมีบางอย่างค้างอยู่แต่ยังไม่พูดออกมาที่บ้านเรนกำลังตัดสินใจพูดความจริงกับมาโกโตะแต่ยังไม่ทันเอ่ยปากเสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้นขัดจังหวะเขาเดินไปเปิดประตูและสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือฮารุกะ
ก่อนที่เรนจะทันพูดอะไรฮารุกะกลับเอ่ยขึ้นมาก่อนด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวถามทันทีว่าทำไมถึงไม่รับสายเขาเรนชะงักไปเล็กน้อยกำลังจะตอบแต่ฮารุกะกลับลดเสียงลงกระซิบใกล้หูเขาแทนบอกว่าตอนนี้พ่อป่วยกระทันหันคำพูดนั้นทำให้เรนถึงกับเบิกตากว้างก่อนจะหันกลับไปสบตากับมาโกโตะที่ยังคงยืนเฝ้ามองอยู่ห่างๆด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยทางด้านตำรวจโทระกำลังสืบเรื่องเรนจึงถามคู่หูของเขาว่ามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรนอีกไหมเขาตอบว่าเรนอยู่ในฐานะลูกหัวหน้าแก๊งฟูโดไกและมีชื่อเสียงอยู่ในแก๊งมานานแล้วพื้นเพเดิมของเขาไม่ธรรมดาเกิดในครอบครัวที่เลวร้ายแม่ติดยาส่วนพ่อแท้จริงก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแม่เสียชีวิตเพราะเสพยาเกินขนาดเรนเกือบอดตายเพราะความหิวจนหัวหน้าแก๊งฟูโดไกรับเขามาเลี้ยงดูเหมือนลูกคนหนึ่งและทุกวันนี้ทุกคนในแก๊งต่างยอมรับตัวตนและความสามารถของเขาแม้ปัจจุบันแก๊งฟูโดไกจะถูกมองว่ามีจริยธรรมแต่ความจริงยังมีด้านมืดซ่อนอยู่เพราะในอดีตพวกเขาทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งฆ่าคนโทระได้ยินเรื่องนี้รีบโทรหามาโกโตะแต่เธอไม่รับสายด้วยความร้อนใจเขาพยายามพุ่งตรงไปหาเธอทันทีแต่คู่หูดึงตัวไว้พร้อมเตือนว่าต้องรายงานเรื่องนี้ให้ผู้บังคับบัญชาทราบก่อนถ้าแก๊งฟูโดไกกำลังเคลื่อนไหวพวกเขาก็ไม่สามารถจัดการเรื่องทั้งหมดเองได้โทระมองหน้าเขาก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเดี๋ยวเขาจะตามไปทีหลังจากนั้นก็วิ่งตรงไปหามาโกโตะทันทีหลังจากเรนได้รับข่าวว่าพ่อป่วยกระทันหันเขารีบมาหาทันทีแต่เมื่อมองท่าทางที่ยังแข็งแรงอยู่ของผู้เป็นพ่อทุกคนรอบตัวก็พอจะเข้าใจเหตุผลของสถานการณ์เรนถามขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังเรากับพยายามเข้าใจเหตุผลของอีกฝ่ายว่าเพียงแค่จะเรียกเขาออกมาถึงกับต้องโกหกกันขนาดนั้นเลยเหรอผู้เป็นพ่อตอบกลับทันทีว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นเรนก็ไม่มีทางมาแน่ทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันอย่างเงียบๆผู้เป็นพ่อพูดว่าเรนเคยอยากเข้าแก๊งแต่เขาไม่เคยเห็นด้วยจนกระทั่งได้เห็นความตั้งใจและความพยายามของเรนเขาเชื่อว่าการตัดสินใจของเขาไม่ผิดและคนที่จะสืบทอดตำแหน่งต่อจากเขามีเพียงเรนคนเดียวผู้เป็นพ่อเสริมอีกว่าตอนนี้ตำรวจเริ่มรู้ตัวตนของเรนแล้วและยังมีแก๊งอาซาบะเรนโกะเข้ามาเกี่ยวข้องเขาย้ำว่าเวลาสำหรับการขึ้นสืบทอดตำแหน่งต่อไม่มีเวลาเหลืออีกแล้วเรนรับฟังก่อนจะพูดด้วยความหนักแน่นว่าสัญญาเดิมที่เคยให้ไว้ว่าเขาต้องตัดสินใจก่อนอายุ35ว่าจะสืบทอดตำแหน่งต่อหรือไม่ก็ควรยึดถือตามสัญญานั้นผู้เป็นพ่อมองเขาอย่างผิดหวังก่อนถามขึ้นทันทีใครกันที่เป็นคนรั้งเขาไว้ภาพตัดมาที่โทระเขารีบวิ่งตรงไปหามาโกโตะเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันมาโกโตะสังเกตได้ทันทีว่าโทระดูเงียบผิดปกติดังนั้นเธอจึงเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นก่อนว่าเรื่องแม่ของเธอตอนนี้โอเคแล้วเธอได้ทำตามคำแนะนำของโทระที่เคยบอกให้พูดกับเรนและแม้ว่าตอนแรกเธอจะกลัวแต่สุดท้ายก็โชคดีที่เลือกเชื่อใจเขาอย่างไรก็ตามโทระสวนขึ้นมาทันทีน้ำเสียงแข็งและจริงจังเขาตั้งคำถามว่าการเชื่อใจเรนมาโกโตะรู้จักเขามากแค่ไหนกันและที่สำคัญคือผู้ชายอย่างนั้นไว้ใจได้จริงๆหรือเปล่ามาโกโตะชะงักไปชั่วครู่ก่อนที่จะถามกลับด้วยความสับสนว่าโทระมีเรื่องอะไรที่เธอไม่รู้หรือเปล่าโทระมองหน้าเธออย่างนิ่งลึกแล้วจึงพูดต่ออย่างเด็ดขาดว่าเพราะมาโกโตะเป็นคนที่ไว้ใจคนง่ายเกินไปเขาอยากให้เธอใช้เวลามากกว่านี้ก่อนจะตัดสินใจฝากหัวใจไว้กับใครแต่มาโกโตะที่กำลังไม่เข้าใจถามกลับด้วยแววตาจริงใจว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นในเมื่อครั้งนี้เธอเจอคนที่ให้ความสำคัญกับเธอจริงๆโทระไม่รอช้าสวนทันทีว่านั่นก็เพราะมาโกโตะไม่รู้อะไรเลยต่างหากคำพูดนั้นทำให้มาโกโตะเงียบไปชั่วขณะและในตอนนั้นเองเธออดไม่ได้ที่จะนึกย้อนถึงช่วงเวลาก่อนหน้าที่เรนพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอแต่ยังไม่ทันได้พูดออกมาด้วยเหตุนี้เองเธอจึงตอบโทระด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าต่อให้เธอไม่รู้อะไรเลยแต่เธอก็อยากจะเชื่อแค่เรนคนที่เธอเห็นมาตลอดก็เพียงพอแล้วโทระนิ่งไปอีกครั้งก่อนที่จะถามด้วยแววตาเจ็บปวดว่าแล้วแบบนี้มาโกโตะมีความสุขจริงๆหรือเปล่าเรนนั่งเคร่งขรึมต่อหน้าพ่อคำถามที่หลุดออกมาจากปากผู้เป็นพ่อทำให้เขาถึงกับต้องคิดหนัก
พ่อถามว่าเขาจะสามารถรับผิดชอบเรื่องนี้ไหวหรือเปล่าเพราะทุกการตัดสินใจของเรนเขาจะไม่คัดค้านและจะไม่เอาเรื่องบุญคุณมาผูกมัดแต่สิ่งที่อยากให้ลูกชายรู้คือการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวอาจส่งผลกับชีวิตของทุกคนรอบข้างทั้งหมดขณะเดียวกันภาพตัดมาที่มาโกโตะกับโทระมาโกโตะตอบคำถามของโทระทันทีว่าเธอมีความสุขมากมันต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาและครั้งนี้มีเพียงเรนเพียงคนเดียวจริงๆเธอยังเสริมอีกว่าที่โทระทำแบบนี้ก็เพราะเขาเป็นคนใจดีและเป็นห่วงเธอทว่ายังไม่ทันที่เธอจะพูดจบโทระก็ดึงร่างของมาโกโตะเข้ามากอดไว้แน่นน้ำเสียงของเขาจริงจังเขาบอกตรงๆกับมาโกโตะว่าเขาชอบเธอไม่ใช่เพราะความใจดีอะไรทั้งนั้นแต่เป็นเพราะเขาชอบจริงๆทั้งเมื่อก่อนและตอนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมพร้อมกับประโยคนั้นแขนของโทระก็ยังกระชับกอดมาโกโตะไว้แน่นราวกับไม่อยากปล่อยให้เธอหลุดไปเรนเอ่ยปากขอร้องผู้เป็นพ่อน้ำเสียงหนักแน่นและจริงจังเขาบอกว่าจะให้คำตอบอย่างแน่นอนและพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างด้วยตัวเองขอแค่เวลาอีกสักหน่อยเท่านั้นผู้เป็นพ่อนั่งเงียบมองลูกชายอยู่เช่นนั้นโดยไม่ตอบอะไรกลับมาเมื่อเรนเดินออกมาข้างนอกเขาพบฮารุกะที่นั่งรออยู่ด้านหน้าทันทีที่เห็นกันฮารุกะก็ถามตรงๆว่าเรนคิดจะถอนตัวจริงๆใช่ไหมเขายอมรับว่าแต่เดิมหวังว่าเรนจะแต่งงานกับมาโกโตะแล้วสืบทอดตำแหน่งต่อจากพ่อจากนั้นฮารุกะบอกให้เขาสบายใจว่าสัญญาที่เคยให้ไว้ในอดีตว่าจะปกป้องแก๊งไปด้วยกันเรนยังคงยึดถืออยู่ใช่หรือเปล่าทว่าฮารุกะก็พูดต่อทันทีว่าเรื่องนั้นมันเป็นเพียงคำสัญญาตั้งแต่อายุ16และขอให้เรนเลิกยึดติดกับมันเสียทีเรนได้ยินเช่นนั้นเขาก็เข้าใจว่าฮารุกะอยากให้เขามีชีวิตที่มีความสุขเลยพูดแบบนั้นสุดท้ายฮารุกะเอ่ยปิดท้ายด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเรื่องของแก๊งปล่อยให้เขาเป็นคนจัดการเองจะดีกว่าระหว่างทางกลับบ้านโทรศัพท์ของมาโกโตะดังขึ้นปลายสายคือเรนเขาบอกเพียงสั้นๆว่ากำลังจะกลับแล้วมาโกโตะถามเขาด้วยความกังวลเรื่องครอบครัวของเขาโอเคไหมคำตอบที่ได้รับคือทุกอย่างปกติดีไม่มีอะไรต้องห่วงน้ำเสียงมั่นคงนั้นทำให้เธอคลายใจลงแล้วเธอก็เผลอพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาทั้งที่เพิ่งเจอกันแต่เธอกลับอยากพบเขาอีกครั้งคำพูดตรงไปตรงมานั้นทำให้เรนรู้สึกอบอุ่นขึ้นก่อนที่ความเงียบจะก่อตัวเธอเปลี่ยนเรื่องถามว่าเย็นนี้เขาอยากทานอะไรเรนตอบกลับสั้นๆเพียงว่านิคุจกะเธอยิ้มทันทีตอบกลับอย่างมั่นใจว่าให้เขาตั้งตารอได้เลยขณะเดียวกันโทระที่กำลังเร่งตามสืบเรื่องของเรนยิ่งสืบก็ยิ่งรู้สึกหัวเสียเพราะไม่ว่าจะไปถามใครก็ไม่มีใครยอมปริปากให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรนเลยและในระหว่างที่มาโกโตะเดินกลับบ้านเธอไม่รู้เลยว่ากำลังมีใครบางคนคอยติดตามอยู่ห่างๆและเมื่อเรนกลับถึงบ้านเขากลับพบว่าบ้านเงียบสนิทไม่มีใครอยู่เลยเขาตามหามาโกโตะทั่วทั้งบ้านแต่ก็ไม่พบจึงรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเธอทันทีเขากดโทรไปหลายสายแต่ปลายสายก็ไม่มีใครรับโทระเองที่เริ่มรู้สึกกังวลก็พยายามโทรหามาโกโตะเช่นกันเวลาผ่านไปเพียงไม่นานความกระวนกระวายของเรนยิ่งทวีขึ้นจนในที่สุดเมื่อปลายสายกดรับสิ่งที่ได้ยินไม่ใช่เสียงของมาโกโตะแต่เป็นเสียงชายหนุ่มแปลกหูที่พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงยีหยวนว่าในที่สุดก็เจอแล้วรองหัวหน้าของฟูโดไกเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปมาโกโตะหายไปไหนแล้วใครจับตัวเธอไปและความลับของเรนก็ใกล้ถูกเปิดเผยแล้วอย่าลืมติดตาม Talk Tazy กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ